ใช้กล้องส่องพระน่ะมาซูมดูว่าเนี่ยมันจะเป็นเปลือกหอยนะดูในสายตาเรามันจะเป็นเปลือกหอยใช้กล้องส่องพระส่องถึงจะรู้ว่ามันเป็นสวยงามขนาดไหน